เสียงหายใจมันดังแปลกๆเหมือนมีใครอยู่ใกล้หูผมมากเกินไปทั้งรอบข้างไม่มีอะไรเลยนอกจากเงาและก็ฝุ่นผมก็ค่อยเดินผ่านซากตึกที่เหมือนจะล้มทับอยู่ได้ทุกเมื่อเสียงไม้แห้งแตกหักใต้เท้าแล้วพื้นก็ยุบลงไปนิดนึงมันทำให้หัวใจผมกระตุกวูบข้างหลังมีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเดินทางเสียงของมันไม่ได้เร็วแต่มันหนักผมหันกลับไปช้าๆไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงาดำวูบผ่านสายตาแล้วเงานั้นมันก็พุ่งเข้าใส่ผมร่างของผมล้มกระแทกลงกับพื้นกลายเป็นความมืดสนิทพร้อมกับเสียงจี่ของวิทยุที่ดังขึ้นเรื่อยๆและข้อความบางอย่างมันก็เด้งขึ้นมากลางสายตา You die ทันใดนั้น Discord มันก็ระเบิดขึ้นเฮ้ยทึกุมิมึงตายทำเหี้ยอะไรวะเรียกเรจิแม่งดังโคตรเสียงไมค์มันพีคแบบเดิมทุกครั้งที่มันหัวร้อน ไอ้สัสกูบอกแล้วอย่ารุยเดียวยูตาหัวเราะแต่ได้ยินเสียงไมค์จีตามเขาทุกครั้งแบบที่เคยตัวเหลือเราแค่3 คนแล้วบอสมันก็จะออกเราด้วยอายาเนะพูดเสียงนิ่งเหมือนกำลังคำนวณว่าแมตช์นี้จะแตกไหมทาคุมินี่มันรอบสุดท้ายแล้วนะโถ่เอ้ยเหลือกันอยู่แค่3 คนเองแล้วใช้กูกับอายาเนะไปสู้กับบอสเหรอโมโมะบ่นแบบครึ่งแซวครึ่งจริงจังแล้วก็กดอีโมจินั่งลงข้างๆศพตัวละครผมในเกมงั้นพอแค่นี้เลยไหมล่ะไปหาอะไรกินกันเถอะกูหิวโคตรเลยวะยูตะพูดขึ้นมาหลังเสียงหัวเราะซาเสียงลากเก้าอี้กับเสียงหาวดังผ่านไมค์จะไปไหนอีกล่ะคราวที่แล้วก็เพิ่งกินชาบูกันไปไม่ใช่เหรอเรจิโต้แบบขำๆรอบนี้อยากเดินเล่นมากกว่าไปชินจูกุก็ได้จะได้เผาผลาญ ยูตะยังคงพยายามขายไอเดียแต่ก็ไม่มีใครตอบทันทีแล้วบางอย่างก็หลุดออกมาจากฝั่งของเรจิเสียงจุบเบาๆตามมาด้วยเสียงหัวเราะของโมโมะอายาเนะเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยเสียงเรียบๆแต่แอบเจือขำเฮ้ยถ้าจะเอากันก็ปิดกล้องก่อนก็ได้นะคุณเรจิทำหน้าเวอร์ทันทีโมโมะตกใจสุดชีวิตแต่ก็ยังมีแววขำอยู่ในสายตาเธอรีบยื่นหน้าเข้ามาใกล้กล้องกว่าเดิมแล้วก็ทำท่าจูบใส่กล้องเล่นๆอุ้ยดูกันใหญ่เลยนะพวกคืนปิดกล้องแป๊บจะจูบจริงละค่ะผมหัวเราะเบาๆในลำคอขณะที่ยูตาหัวเราะลั่นจนเสียงไมค์แทบแตกอีกครั้งเฮ้ยพูดถึงไมค์พวกมึงได้เมลแปลกๆเปล่าวะยูตาเปลี่ยนเรื่องทันทีเสียงของเขาเบาลงนิดนึงเหมือนจะจริงจังขึ้นเล็กน้อยเมลอะไรอ่ะผมถามไปงั้นแต่ในหัวนึกออกทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรมันก็แบบมาส่งมาให้กูเมื่อวานน่ะเหมือนลิงก์แนะนำให้เราเล่นเกมอะไรสักอย่างเหมือนจะเป็นเกมแต่หน้าตามันโคตรหลอกอ่ะแบบไม่มีชื่อบริษัทไม่มีอะไรเลยแถมชื่อเกมมันก็เฉยๆอีกผมพยักหน้ากับตัวเองเบาๆกูก็ได้เหมือนกันฉันด้วยอายาเนะพูดเสียงเรียบเหมือนเดิมแต่ฟังดูจริงจังทันใดนั้นเสียงจีก็แทรกเข้ามาเป็นจังหวะเหมือนคลื่นแทรกจากไมค์ของใครบางคนเฮ้ยโมโมปิดไมค์แป๊บนึงก็ได้นะมันคุยกันไม่รู้เรื่องเลยอะอายาเนะเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเริ่มหงุดหงิดยูตารีบแซงด้วยเสียงหัวเราะเจือลามกเฮ้ยกำลังได้อารมณ์เชียวเอาทำไมต้องปิดไมค์ล่ะไม่มีเสียงตอบจากเรจิแล้วก็ไม่มีเสียงตอบจากโมโมผมกับอายาเนะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะมีใครมาโกนถอนหายใจเบาๆเฮ้ยกูว่าไอ้เกมในเมล
แม่งหลอกแดกตังค์แดกข้อมูลแน่นอนนะผมเริ่มพูดจริงเว็บมันก็ดูโคตรปลอมเลยอะฟอนต์ก็ฟอนต์กากๆยูตะเสริมขึ้นมาทันทีเฮ้ยแล้วเกมชื่ออะไรนะไซโคเวลเหรอฟังดูเหมือนพยายามทำให้มันดูเท่แต่มันออกมาดูธรรมดาจืดๆอย่างนี้ก็ไม่รู้อายานีพูดเสียงนิ่งผมรู้ว่าเธอแอบเบ้ปากอยู่พวกมึงนึกออกปะเกมที่กราฟิกโคตรห่วยสีก็แปลกๆมึงพยายามจะหลอนน่ะแต่ดูยังไงก็เหมือนเกมลงยุคจาก Windows 98ยังไงก็ไม่รู้แล้วธีมเกมก็โคตรเชยอ่ะเหมือนคนทำไม่รู้จะเขียนอะไรก็ใส่คำว่าโลกเสมือนเข้าไปให้มันดูเท่ๆแล้วตรงที่เขียนกฎเกมนั้นอีกก็ดูเหมือนเขียนมั่วๆให้มันดูหลอนๆเหมือนอยากให้มันเป็นเรื่องผีแต่มันก็เหมือนเด็กแกล้งเขียนให้คนกลัวยังกับเรื่องแต่งของช่องคราป้าคริสตี้ยังไงไม่รู้ ยูตะยังขำไม่เลิกหรือไม่มันก็เป็นแค่เกมขยะที่ตั้งใจให้มันดูแปลกๆเพื่อให้คนโหลดไปลองละมั้งผมสรุปหรือไม่มันอาจจะขโมยข้อมูลพวกเราไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าอายานิเสริมแล้วพวกเราก็ลงความเห็นกันว่าไอ้เกมในเมลนั่นมันไม่น่าเล่นเลยสักนิดเดียวงั้นสรุปนะครับยูตะเปลี่ยนเสียงเหมือนจะประกาศอะไรสำคัญเดี๋ยวพวกเราเจอกันที่ชินจูกุก็แล้วกันร้านเนื้อย่างที่ชินจูกุวันนี้คนไม่ค่อยเยอะแต่เสียงจอกแจกในร้านก็ดังพอสมควรกลุ่มพวกเรานั่งชิดริมหน้าต่างตะแคงดูเตาย่างไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยยูตะเป็นคนพูดเปิดประเด็นเหมือนเดิมเฮ้ยพูดก็พูดนะกูยังขำไม่หายเลยกับไอ้เกมไซโคเวิลด์นั่นน่ะเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้แค่ชื่อก็อยากปิดแท็บละอายานีพูดทั้งที่กำลังคีบเนื้อกลับด้านอย่างใจเย็นจะว่าไปนะไอ้เกมนั้นมันยังอยู่ในเมลกูอยู่เลยยูตะพูดขึ้นมาอีกรอบอย่านะถ้าแกโดนแฮ็กข้อมูลไปแล้วลากพวกกูไปด้วยกูจะตามไปตบถึงบ้านเลยอายานิสวนกลับบรรยากาศบนโต๊ะยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจนกระทั่งรายงานล่าสุดมีเด็กนักเรียนหลายคนหายตัวไปในช่วงสัปดาห์นี้โดยยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ทุกคนในร้านเงียบลงเล็กน้อยภาพตัดไปที่การสัมภาษณ์เด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาดูตัวเล็กๆใส่แว่นสีหน้าเหมือนกำลังกังวลผมกับเพื่อนเล่นเกมแปลกๆเกมนึงครับแล้วพวกเขาก็หายไปทีละคนแล้วตอนนี้เหลือผมอยู่เป็นคนสุดท้ายยังไม่ทันพูดจบคำพูดของเด็กคนนั้นพนักงานในร้านก็หยิบรีโมทขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนช่องทันทีหน้าจอเปลี่ยนเป็นการแข่งขันเบสบอลแบบถ่ายทอดสดพร้อมเสียงเชียร์ดังกลบทุกอย่างที่เกิดขึ้นเฮ้ยพวกมึงว่ายูตะเอ่ยขึ้นช้าๆบังเอิญแล้วผมรีบพูดตัดบทมันต้องเป็นพวกลัทธิหรือไม่ก็พวกชอบทำอะไรประหลาดๆเพื่อเรียกร้องความสนใจหรอมั้งอายานิพูดเสียงเรียบยูตะพยักหน้าเหมือนจะคล้อยตามแต่ก็ยังดูคุ้นคิดอยู่นิดๆเรจิที่นั่งไขว่ห้างพิงเก้าอี้ทำหน้าจริงจังเป็นพิเศษวางตะเกียบลงแล้วพูดด้วยเสียงนิ่งแต่หนักแน่นแม่งถ้าคนทำเกมมันหลอกเด็กจริงๆไม่ก็แย่จัดแต่ไม่มีศีลธรรมเลยโมโม่ที่ตอนแรกเอาแต่ถ่ายสตอรี่เนื้อย่างอยู่เงียบๆทำหน้าเรากับไม่สนใจข่าวนั้นแล้วอยู่ดีๆเขาพูดแทรกขึ้นมาแบบไม่แคร์หรือไม่ก็พวกโรคจิตไงที่ชอบดูคนหายตัวไปทีละคนเหมือนในหนังที่มีคนเอาคนไปทดลองประหลาดๆอะไรนั่นแหละเธอหันมาทำตาโตใส่ยูตะพร้อมแกล้งยักคิ้วล้อเลียนยูตะอะถ้านายโดนลากไปคนแรกมันก็ไม่แปลกนะหน้าเหวอกว่าใครในลีกวันนี้ยูตะทำท่าจะสวนกลับแต่ก็ทำได้แค่ยักไหล่แล้วก็ถอนหายใจเฮ้ยว่าแต่เหตุเกิดจะตรงแถวบ้านนะแกเลยนี่ทาคุมิแกไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเหรอเรจิหันหน้าไปถามผมนึกอยู่สักครู่ก็นึกได้ว่าทำไมฉากหลังในภาพข่าวนั้นมันคุ้น
ใช่ มันคือแถวโรงเรียนบ้านผมเอง พวกเรากินกันต่อ แต่ไม่ค่อยคุยกันเท่าเดิม มันเหมือนอารมณ์มันหายไปหมดแล้ว สุดท้ายพวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงเกมไซโคเวิลด์อีกเลย และคืนนั้น ผมนอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าทำไม ทั้งที่ก็เหนื่อยจากการไปเที่ยวเล่นทั้งวันแท้ๆแต่สมองมันเหมือนไม่ยอมปิดตัวเองสักที ผมนอนพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียง โทรศัพท์ก็ไม่ได้จับแล้ว ไฟในห้องก็ปิดแล้ว แต่ภาพในหัวผมมันยังคงวนเวียนอยู่คำว่าไซโคเวิลด์เมื่อมันเสียงกระซิบเบาๆดังอยู่แถวหู เป็นเสียงที่ไม่ได้พูดชัด แต่ก็สื่อมาว่าลองเล่นดูสิ ผมพยายามไม่สนใจ คิดว่ามันเป็นแค่ประสาทร้อนจากความเครียด หรือไม่ก็ง่วงจัด แต่พอผมเผลอหลับไปเท่านั้นแหละ ผมก็ฝัน ในฝันนั้น ผมนั่งอยู่หน้าคอม หน้าจอมันสีดำ มันมีช่องเดียวที่สว่าง มันคือปุ่ม install หรือปุ่มติดตั้งเกมมือผมวางอยู่บนเมาส์ แต่ผมไม่ได้ขยับมันเลย มันเหมือนผมถูกจับ ถูกเงาดำๆจากของอะไรสักอย่างที่ด้านหลัง มันวาดมือของมันมาทับมือผม แล้วค่อยๆบังคับมือผมให้คลิกช้าๆติ๊กเสียงนั้นเบา แต่สะเทือนถึงในอก แล้วผมก็สะดุ้งตื่น ผมนั่งขอบอยู่บนเตียง เหงื่อแตกเต็มหลัง หัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนคอมในห้องมันเปิดอยู่จริงๆ แต่พอผมหันไปมอง ห้องก็ยังมืดสนิท คอมก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ผมค่อยๆเอนหลังลงอีกครั้งหนึ่ง พยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝัน แล้วก็หลับไป เช้าวันต่อมายูตะเป็นคนแรกที่เข้า Discord มาตอนเช้า เสียงของเขาดังลั่นตั้งแต่เปิดไมค์ เฮ้ย กูลองเล่นเกมไซโคเวิลด์แล้วโอ้โคตรสนุกอะสนุกกว่าที่คิดอีก มึงจริงจังเหรอ อายาเนะถามด้วยเสียงเรียบแบบไม่ไว้ใจ จริงดิวะเว้ยมันเข้ามาอยู่ในโลกนั้นจริงๆเลยคนนี้กูเลือกเป็นพ่อมดสายขี้เกียจแล้วมันก็มีด้วย เฮ้ย มันยังจะมีคนเล่นอีกหรือวะเกมแบบนั้น เรจิพูดขึ้นมาด้วยเสียงเบื่อๆชื่อเกมมันก็ดูขยะ หน้าเว็บก็ดูน่ากลัวยังกับโฆษณาหลอกลวงแกงต้มตุ๋นยังไงไม่รู้อะโมโมแซดผมก็แค่พูดเบาๆเชิญกันเลยยูตะ ขอให้โชคดี ยูตะยังคงหัวเราะต่ออยู่คนเดียว เสียงจีแจ็คไมค์ของเขาดังสลับกับคำว่า เฮ้ย เชื่อดิ สนุกจริง แต่ก็ไม่มีใครตามมันไปเล่น จนวันถัดมายูตะก็เข้ามาใน Discord พร้อมกับเสียงหัวเราะ แบบคนรู้อะไรบางอย่าง เฮ้ย กูรู้นะพวกมึงสองคนแอบออนไลน์เกมไซโคโวเมื่อคืนใช่ไหม กูดูชื่อพวกมึงอยู่ ทุกคนเงียบไปสักครู่หนึ่ง ก่อนที่เรจิจะพูดด้วยเสียงต่ำๆเหมือนพยายามกลบความเขิน ก็แค่ลองดูเฉยๆเผื่อว่ามันจะห่วยแบบที่คิดอะโมโมะก็รีบพูดตามแบบแก้ตัวขึงขัง แต่ก็ฟังดูเบี่ยงเบนสุดๆ ก็เขาชวนแล้วก็แค่ลองโหลดเล่นน่ะไม่ได้จริงจังอะไร แต่มันก็สนุกดีนะ ผมกับอายาเนะพิมพ์เข้าไปพร้อมกัน อ้าว แต่ว่าไม่เล่นไง เรจิกับโมโมะไม่ตอบอะไรต่อ มีแค่เสียงหัวเราะแห้งๆ ตามมาในไมค์เหมือนยอมรับไกลๆว่าเล่นเกมแล้วสนุกกับมันจริงๆ พวกเราคุยกันต่อเรื่องอื่นไปเรื่อยเปื่อย แต่ผมสังเกตว่าใน Discord ตอนกลางคืน
รายชื่อคนที่กำลังออนไลน์เกม Psycho World มันเริ่มมีชื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ววันถัดมาอาเจนี่ก็พูดขึ้นใน Discord ด้วยเสียงที่พยายามพูดให้ดูปกติที่สุดว่าเฮ้ยเมื่อคืนฉันก็ลองเล่นแล้วนะไม่มีใครพูดอะไรกันมาทันทีมันเงียบหายไปพักหนึ่งเหมือนทุกคนเริ่มรู้ตัวว่าพวกเรากำลังโดนอะไรบางอย่างดึงเข้าไปทีละคนตอนนี้มันเหลือแค่ผมที่ยังไม่ได้ลองเล่นมันแต่ผมก็รู้ตัวดีว่าก็คงไม่นานคืนถัดมาผมจ้องหน้าจออย่างเงียบๆมองเมลฉบับเดิมที่อยู่ในกล่องข้อความตั้งแต่วันแรกและสุดท้ายผมก็คลิกลิงก์นั้นหน้าเว็บมันยังคงเป็นแบบเดิมสีหม่นๆโลโก้แปลกๆกับปุ่มดาวน์โหลดขนาดใหญ่ที่ผมไม่คิดอะไรแล้วก็คลิกติดตั้งไฟล์ติดตั้งเร็วผิดปกติมันเหมือนเกมมันไม่ได้ใหญ่เลยแล้วผมก็ดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นหน้าจอสีดำไม่มีโลโก้ไม่มีเพลงไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วอยู่ๆก็มีข้อความโผล่ขึ้นมามันดูเหมือนข้อตกลงของเกมทั่วไปที่พวกคุณมักจะกดข้ามแล้วก็ยอมรับแต่มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เงื่อนไขของเกมธรรมดามันคือกฎของการเล่นเกมข้อแรกขึ้นมาก่อนเลยตัวละครในเกมและชีวิตของคุณจะเชื่อมโยงกันผมก็หมดคิ้วทันทีคือมันแปลกมันอาจจะเขียนผิดหรือไม่ก็หลุดโลกไปเลยส่วนข้อที่2ห้ามตายในเกมเด็ดขาดผมค่อยๆเลื่อนดูช้าๆใจเริ่มเต้นแรงขึ้นคือมันดูหลอนอะแล้วมันก็ดูไม่ใช่ข้อตกลงผมพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่านี่ก็คงเป็นแค่กิมมิคของคนทำเกมที่พยายามใส่เข้ามาให้มันดูหลอนๆมันมี10 กว่าข้อแต่ทุกข้อมันไม่มีข้อไหนพูดเกี่ยวกับระบบของเกมหรือข้อผูกมัดอะไรเลยมันมีแค่เรื่องผลกระทบผมเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มยอมรับแต่คลิกเท่าไหร่มันก็ไม่ติดผมลองขยับหลายรอบลองกดแบ็คแล้วกดมาใหม่ลงใหม่มันก็ติดอยู่หน้าเดิมมันเหมือนปุ่มมันถูกล็อกอยู่แต่แล้วสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นบรรทัดสุดท้ายของกฎมันเขียนว่าในการยอมรับกฎนี้คุณต้องอ่านข้อความนี้ออกเสียงแล้วข้อความมันก็เป็นแค่ประโยคธรรมดาไม่ได้ยากอะไรเลยแต่แปลกที่มันเหมือนจะเขียนมาเพื่อผมเพียงคนเดียวผมลังเลอยู่สักพักสุดท้ายก็หลุดคำออกมาเบาๆเพราะตอนนี้ผมเริ่มประทับใจกับกิมมิคเกมนี้จริงๆมันจะเล่นกับจิตใจคนได้ดีขนาดไหนเนี่ยผมอ่านมันออกเสียงและทันทีที่ผมพูดจบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากลำโพงมันไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ธรรมดามันไม่ใช่เสียงเกมที่ผมเคยได้ยินแต่มันเหมือนเสียงลมหายใจแผ่วๆปนเสียงคลื่นคลาดเหมือนมีอะไรสักอย่างขูดอยู่หลังเก้าอี้ผมตัวแข็งทื่อทันทีคนที่คอลุกชันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงของมันข้างในหูบรรยากาศในห้องมันเปลี่ยนไปอุณหภูมิมันเหมือนลดลงฉับพลันและที่แย่กว่านั้นมันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่หลังผมจริงๆมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกมันเหมือนมันรอให้ผมหันไปมองผมไม่อยากหันแต่สุดท้ายก็ค่อยๆกลั้นใจเลยเหลือบตามองไปที่จอแทนแล้วผมก็เห็นมันเงาดำอะไรบางอย่างถอนกลับมาอยู่บนหน้าจอมันไม่ชัดแต่รูปร่างมันเหมือนคนยืนอยู่ด้านหลังไกลมากเหมือนมันยืนอยู่ข้างหลังผมจริงๆผมหันหลังควับไปทันทีแต่มันไม่มีอะไรเลยมีแค่ห้องว่างเปล่า
และเก้าอี้ที่ผมเพิ่งลุกขึ้นยืนอย่างแรงแต่จังหวะที่ผมกำลังจะหายใจเข้าผมกลับได้กลิ่นอะไรบางอย่างมันเหมือนกลิ่นผ้าเปียกอับๆปนกลิ่นเหล็กสนิมอยู่แวบหนึ่งผมหันกลับไปที่หน้าจออีกครั้งตอนนี้เงาสะท้อนสีดำนั้นหายไปแล้วเหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริงไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลยตอนนี้บนหน้าจอมันมีแค่ปุ่มยอมรับที่ตอนนี้กลายเป็นสีแดงสว่างขึ้นมาชัดเจนพร้อมให้คลิกผมวางมือลงบนเมาส์อีกครั้งหนึ่งใจยังเต้นแรงแต่ในหัวกลับมีความรู้สึกประหลาดปะปนกันอยู่ผมกำลังกลัวเกมนี้อยู่จริงๆและนั่นมันทำให้ผมประทับใจนี่มันไม่ใช่แค่เกมนี่มันเหมือนมารู้จักผมดีผมเริ่มตื่นเต้นกับเกมและหน้าจอก็เปลี่ยนไปช้าๆมันตั้งใจให้ผมมีเวลาหายใจเข้าเกมเปิดด้วยภาพพื้นสีดำสนิทแล้วก็ค่อยๆปรากฏข้อความสีขาวเล็กๆว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมอาคุมุทุกอย่างดูเรียบง่ายจนน่าประหลาดไม่มีเพลงไม่มีกราฟิกหวือหวามันเป็นแค่ภาพลางๆของทางเดินโรงแรมเก่าๆที่มีแสงไฟกระพริบช้าๆจุดปลายทางและภาพหน้าต่างกระจกเงาที่ด้านข้างที่มันสะท้อนใบหน้าของผมเองแต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือก่อนที่ภาพจะค่อยๆชัดขึ้นระบบก็เด้งขึ้นมาถามให้เปิดกล้องผมงงนิดหน่อยแต่ก็คลิกตกลงตามความเคยชินกล้องหน้าถูกเปิดโดยอัตโนมัติหน้าจอขึ้นภาพเป็นภาพของผมในห้องจริงๆพร้อมกรอบสี่เหลี่ยมสแกนใบหน้าเหมือนพวกแอปเปลี่ยนหน้าจากนั้นมันก็ขึ้นข้อความว่ากำลังสร้างตัวละครของคุณผมขมวดคิ้วแต่ก็ยอมให้มันสแกนไปมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกมทำอะไรแบบนี้แต่รายละเอียดของภาพมันเหมือนจริงมากเหมือนจนมันเหมือนเอาผมใส่ไว้ในเกมนั้นจริงๆผมคิดในใจเกมนี้แม่งลงทุนชิบหายผมมองไปรอบๆอินเทอร์เฟซของเกมแทบจะไม่มีอะไรเลยมุมมองเป็นแบบ first person คือเราจะมองเห็นทุกอย่างเหมือนผ่านตาของตัวละครในเกมแต่มันไม่มีปืนไม่มีแถบพลังชีวิตมันเหมือนเราเดินอยู่ในนั้นจริงๆกราฟิกมันไม่ได้สวยมากแต่มันกลับดูหลอนตาแบบแปลกๆทุกพื้นผิวเหมือนมันจะสั่นเบาๆเวลามองมันนานๆมันทำให้รู้สึกวูบวาบเหมือนกำลังฝันอยู่จริงๆธีมของเกมมันคือโรงแรมหลอนๆชื่ออาคุมุใช่อาคุมุที่แปลว่าฝันร้ายมันเหมือนเกมแนวไขปริศนาบวกเอาตัวรอดในโลกโอเพนเวิลด์ที่ไม่บอกอะไรเลยปล่อยให้เราเดินเองคิดเองแล้วค่อยๆค้นหาความจริงของสถานที่แห่งนี้ผมเริ่มเดินไปรอบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงแรกทุกอย่างมันดูเงียบเกินไปเงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าในเกมดังแปลกๆคล้ายๆเสียงเดินในน้ำเน่าเกมมันก็ดูไม่ค่อยยากอย่างน้อยก็ในช่วงแรกๆแต่แล้วอยู่ดีๆผมก็เจอศัตรูตัวแรกมันไม่ใช่มนุษย์มันเดินสองขามีผิวมันถูกเผาไหม้ทั้งตัวตากลวงโบมีเขี้ยวแหลมยาวโผล่ออกมาและเสียงมันร้องเหมือนคนเคาะหม้อเหล็กอยู่กลางอุโมงค์ทุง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 เสียงมันดังสะท้อนไปทั่วทางเดินผมตกใจจนแทบลั่นไมค์แต่พอลองสู้ดูมันก็ไม่ได้เก่งอะไรแค่ใช้ไม้ตีไม่กี่ทีมันก็ล้มลงแล้วมันก็ดรอปของเป็นไม้เบสบอลเก่าๆที่มีคราบสนิมอยู่ผมเก็บมันมาโดยไม่ลังเลใจยังเต้นอยู่แต่ความรู้สึกแบบในเกมมันเริ่มกลับมาแต่ที่ทำให้ผมต้องหยุดนิ่งอยู่กลางห้องได้
มันคือเสียงเอฟเฟกต์ตอนตีศัตรูเมื่อกี้มันดูสมจริงเกินไปมันมีเสียงกระดูกหักเสียงเนื้อกระแทกพื้นมันดังชัดจังกับว่าคนจริงๆกำลังล้มอยู่ตรงหน้าผมและมันไม่ใช่แค่เสียงผมได้กลิ่นสนิมกลิ่นเหม็นเปรี้ยวปนกับกลิ่นอะไรบางอย่างที่คล้ายๆผ้าอับๆและฝุ่นเก่าจากห้องเก็บของที่มันลอยตามอากาศมามันไม่แรงแต่ก็พอให้รู้สึกมันว่าผมอยู่ในนั้นจริงๆผมมองไปรอบๆอย่างระแวงรู้สึกได้ถึงลมหายใจของตัวเองแต่เงียบนอกจากศัตรูมันยังมีระบบสะสมของด้วยตามมุมห้องตามห้องครัวห้องเก็บของหรือซอกใต้บันไดมันมีพวกเศษกระดาษกุญแจสนิมของเล่นเก่าๆวางไว้ให้เก็บซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไรแต่ผมก็เก็บมันมาหมดผมเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วความรู้สึกบางอย่างก็เปลี่ยนไปผมเริ่มรู้สึกว่ามือผมที่ควรจะวางอยู่บนคีย์บอร์ดกับเมาส์มันหายไปหรือเปล่าวะเพราะว่าตอนที่ผมหันซ้ายหันขวาในเกมร่างกายผมก็เหมือนจะขยับตามมันไม่ใช่แค่ภาพแต่ตอนนี้มันเหมือนผมกำลังเดินอยู่ในเกมนั้นจริงๆโดยไม่ต้องมีเมาส์หรือคีย์บอร์ดฝ่าเท้าของผมรู้สึกถึงผมหนืดๆอับๆกลิ่นเหม็นในจมูกที่มันใกล้ขึ้นทุกวินาทีผมเผลอยกมือขึ้นจะเปิดประตูแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีว่ามือจริงๆของผมยังอยู่บนโต๊ะยังไม่ได้ขยับแต่ประตูในเกมมันเปิดออกไปแล้วและทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งอยู่ไม่ไกลตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นตัวละคร NPC หรือตัวละครที่ไม่ได้ถูกบังคับโดยผู้เล่นซึ่งมักมีไว้เพื่อเดินวนหรือพูดประโยคซ้ำๆเพื่อสร้างบรรยากาศแต่พอเดินไปดูผมเจอเรจิยืนอยู่หน้าตู้เซฟเก่าๆเขาใส่ชุดหนังสีดำมีดาบยาวสะพายหลังดูเท่ตามแบบที่เจ้าตัวชอบด้านบนของเขาเป็นชื่อในเกมที่เขาตั้งชื่อว่า Reggie X แล้วผมก็เห็นตัวละครของโมโม่โผล่มาจากบันไดหนีไฟเธอกำลังลากอะไรบางอย่างออกมาจากเงามืดชุดของเธอดูเป็นแนวเซ็กซี่เกินความจำเป็นกระโปรงสั้นเสื้อคอลึกไม่เหมาะกับการสำรวจเลยแต่มันก็เป็นตามสไตล์ของโมโม่เป๊ะบนหัวเธอก็มีชื่อขึ้นว่าโมโม่จัง94ตัวละครของโมโม่ยิ้มให้ผมก่อนที่จะพูดแซวแบบไม่ต้องคิดเฮ้ยไหนว่าจะมาเล่นไงดูดิเดินเก็บของมาเต็มตัวเลยเนี่ยผมยังไม่ทันจะตอบเรจิก็มองมาเหมือนรู้ตัวว่าเจอผมแล้วโอ้ยุตะกับอายาเนะกำลังเดินสำรวจอีกห้องนึงอยู่เดี๋ยวก็คงเดินมาทางนี้แหละเขาเดินใกล้เข้ามาพลางพูดต่อแบบตื่นเต้นแบบผิดปกติสำหรับเรจิเกมนี้มันทำดีเกินไปอ่ะไม่ใช่แค่กลิ่นกับสัมผัสนะแต่รสชาติหรือความรู้สึกอะไรมันแม่งจริงหมดเลยโมโม่ก็เดินเข้ามาหาเรจิกอดเขาจากด้านหลังแน่นก่อนที่จะหันมามองผมด้วยสายตายั่วยวนความรู้สึกทุกอย่างจริงๆนะเธอยิ้มบางๆแล้วเลื่อนสายตากลับไปหาเรจิเรากับกำลังจะบอกอะไรที่ลึกซึ้งกว่าเช่นนั้นอีกขั้นหนึ่งแต่ก่อนที่บรรยากาศจะไปไกลกว่านั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากอีกห้องหนึ่งประตูไม้เก่าๆกระเด็นออกมาพร้อมกับร่างของซอมบี้ที่ถูกไฟลุกเผาไหม้มันกรีดร้องอย่างน่าสะพรึงพร้อมกับล้มลงบนพื้นไหม้เกรียมยูตะวิ่งออกมาพร้อมกับอายาเนะที่ถือขวานสนิมอยู่ในมือเฮ้ยเจอไฟแช็กกับน้ำมันด้วยต้องลองสักหน่อยยูตะตะโกนแบบขำๆทุกคนหัวเราะและรวมตัวกันตรงโถงทางเดินหน้าลิฟต์ทุกคนต่างพูดคุยกันอวยเกมนี้อย่างไม่หยุดตั้งแต่ระบบเสียงเอฟเฟกต์ความสมจริงยันบรรยากาศแม้แต่อายาเนะก็ยังพูดว่าฉันไม่เคยเล่นเกมไหนที่ทำให้รู้สึก
กลัวแบบสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยแต่สุดท้ายถึงสนุกยังไงก็ตามพวกเราทุกคนก็ลงความเห็นว่ามันดึกแล้วสำหรับวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเราสมควรตื่นมาเล่นกันตั้งแต่เช้าและทุกคนก็ค่อยๆทยอยกดปุ่มล็อกเอาท์ไปทีละคนเหลือแค่ผมที่ยังอยู่และก่อนที่ผมจะออกไปจากระบบสายตาของผมมันกลับสะดุดเข้ากับเงาอะไรบางอย่างที่มุมห้องมันเป็นมุมของโถงทางเดินในเกมมันไม่ได้เดินเข้ามามันไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนศัตรูทั่วไปในเกมแต่มันจ้องมาดวงตาสีขาวซีดสะท้อนกับแสงไฟวบวาบจากผนังเสี้ยวรอยยิ้มของมันเหมือนสัตว์นักล่าที่เพิ่งพบเหยื่อในที่สุดไม่รู้เพราะความกลัวหรือเพราะอะไรแต่ผมรีบกดปุ่มล็อกเอาท์ในทันทีหน้าจอดับลงคืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยไม่รู้ทำไมทั้งที่เหนื่อยจากทั้งวันแท้ๆแต่มันเหมือนสมองไม่ยอมปิดตัวเองสักทีผมนอนพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียงโทรศัพท์ก็ไม่ได้จับแล้วไฟห้องก็ปิดแล้วแต่ภาพในหัวผมยังคงวนเวียนถึงคำว่าไซโคเวิลด์เมื่อเสียงกระซิบเบาๆดังอยู่แถวหูเป็นเสียงที่ไม่ได้พูดชัดแต่มันสื่อออกมาได้ว่ามาเล่นฉันเตะผมพยายามไม่สนใจคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ประสาทหลอนจากความเครียดหรือไม่ก็ง่วงจัดแต่แล้วผมก็หลับลงไปและผมก็รู้สึกตัวอีกทีผมอยู่ในเกมนั้นจริงๆผมอยู่ในโถงทางเดินยาวในโรงแรมเก่าๆกลิ่นอับเลือดจางๆในอากาศไฟกระพริบกระพริบบนเพดานนั่นเป็นฝีเท้าแผ่วเบาของใครบางคนที่ยังไม่เปิดเผยตัวผมวิ่งหาทางหนีแล้วผมก็เจอเขายูตะนอนจมกองเลือดอยู่ตรงบันไดเล็กๆเหมือนเพิ่งโดนเหวี่ยงลงมาจากชั้นบนแขนหักหัวแกว่งร่างบิดเบี้ยวอย่างกับตุ๊กตาที่โดนขยี้ดวงตาของยูตะตอนนี้มันไม่มีในตาแล้วมีแต่หลุมดำมืดสนิทแล้วเขาก็ยิ้มเหมือนคนที่กำลังรอให้ผมก้าวเข้าไปอีกก้าวเดียวผมก้าวถอยหลังแล้วร่างนั้นมันก็พุ่งเข้ามาแล้วมันทำให้ผมสะดุ้งตื่นเหงื่อเย็นไหลนองตามต้นคอผมยันตัวลุกขึ้นหอบแรงหัวใจเต้นรัวจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นห้องยังมืดไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงแอร์เบาๆผมนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆเอนหลังลงอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็บอกมันว่ามันก็แค่ฝันแต่ก่อนที่ผมจะหลับตาลงได้อีกครั้งหนึ่งสายตาผมก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างแสงหน้าจอคอมผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมปิดมันไปแล้วก่อนเข้านอนผมจำได้ดีด้วยซ้ำเพราะมือผมเลื่อนไปคลิกปุ่มชัตดาวน์ก่อนที่จะเดินทิ้งตัวลงบนเตียงแต่ตอนนี้จอมันเปิดอยู่และค้างที่หน้าเกมไซโคเวิลด์มันไม่ใช่แค่การเปิดเครื่องเฉยๆมันเปิดเกมค้างไว้มันมีใครบางคนกำลังเล่นเกมอยู่ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นมาดูใจผมเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งแต่น่าแปลกคราวนี้ผมไม่ได้ตกใจแบบเดิมผมแค่รู้สึกเย็นว่าเหมือนกับว่ามันมีสายตาของอะไรบางอย่างกำลังมองผมจากอีกฝั่งหนึ่งของจอผมคงเริ่มปิดมันผมพึมพำกับตัวเองทั้งที่ข้างในรู้ว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนั้น
ผมค่อยๆเดินไปที่โต๊ะแสงจากหน้าจอกระทบหน้าผมเหมือนมีคนเปิดไฟส่องมาจากอีกด้านหนึ่งของจอผมเลื่อนเมาส์ไปที่มุมขวามือที่เย็นเฉียบคลิกที่ปุ่ม exit game และหน้าจอมันก็กลับมามืดอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนที่ไฟมันจะดับสนิทผมเห็นอะไรบางอย่างสะท้อนผ่านหน้าจอของคอมพิวเตอร์บางอย่างที่ยืนอยู่ข้างหลังผมเงาเลือนลางสูงและผอมและมันเหมือนจะยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นมันไม่ได้มาจากปากมันมาจากแววตาผมหันขวากลับไปไม่มีอะไรตอนนี้จอมันมืดสนิทแล้วผมรีบกดปุ่มปิดเครื่องทันทีก่อนที่จะกลับไปที่เตียงอย่างเงียบๆพยายามไม่หันกลับไปมองหน้าจออีกเพราะว่ามันก็เป็นแค่เกมใช่ไหมนะเช้าวันต่อมาทุกคนก็มารวมตัวกันในเกมตามปกติเสียงพูดคุยเฮฮาจากช่องแชทแต่แล้วอยู่ๆระหว่างที่พวกเราเล่นเกมตัวละครของยูตะก็ตกลงมาตายกลางห้องโถงของโรงแรมอาคุมุเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจู่ๆก็มีเสียงร้องแหลมต่ำดังมาจากชั้นบนเสียงแบบเดียวกันกับที่ผมเคยได้ยินจากในฝันยูตะหันมามองแล้วก็พูดอะไรแบบขำๆก่อนที่จะภาพจะสั่นเล็กน้อยเหมือนเกมมันแหลกและทันใดนั้นก็มีเงาคล้ายๆผีที่ไหม้เกรียมไปทั้งตัวพุ่งทะลุกำแพงลงมาใส่ยูตะเขากรีดร้องรั่นและถอยวิ่งหนีจนสะดุดตกบันไดร่างของเขาล้มลงอย่างแรงเสียงกระแทกดังตุบพร้อมกับเลือดที่สาดกระจายของตัวละครของเขาที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นก่อนที่มันจะค่อยๆจางหายไปจากหน้าจอเฮ้ยยูตะแกตายเหรอวะ โมโมะแซวทันทีโคตรพลาดอะเล่นเกมมาตั้งหลายวันพลาดโง่ๆอยู่ได้ยังไงวะเรจิเสริมเสียงหัวเราะดังระงมจากทุกคนและมันคงดังจากผมด้วยถ้าภาพที่เกิดตรงหน้าตรงนี้มันไม่ได้เหมือนกับภาพที่ผมฝันเห็นเมื่อคืนมันเหมือนเป๊ะมันคือฝันเมื่อคืนเป๊ะๆยูตะล้มลงตรงจุดเดิมท่าเดียวกันทุกอย่างมันตรงกันหมดจนผมขนลุกสู้เฮ้ยเกมนี้มันไม่มีปุ่มเกิดใหม่หรือไงวะยูตะโวยวายเออเดี๋ยวกูสร้างตัวละครใหม่แล้วจะกลับมาแล้วกันยูตะพูดก่อนที่จะเงียบไปแต่เขาไม่เคยกลับมาอีกเลยไม่มีเสียงตอบไม่มีการออนไลน์จากยูตะข้อความแชทที่เราส่งไปก็ไม่มีการอ่านข้อความแม้แต่ครั้งเดียวอายาเนะเป็นคนแรกที่พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยสงสัยมันหงุดหงิดแล้วก็หนีไปนอนละมั้งยูตะก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะเวลาแพ้แล้วอารมณ์เสียน่ะทุกคนก็พยักหน้าหัวเราะเบาๆเหมือนจะเข้าใจเออใช่ไอ้ขี้แพ้นั่นมันก็หนีประจำนั่นแหละเรจิพูดไปหัวเราะไปและสุดท้ายพวกเราก็เล่นเกมกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกเว้นผมนั่งเงียบไม่พูดไม่หัวเราะไม่ส่งเสียงอะไรเลยเพราะในใจลึกๆของผมรู้ว่านี่มันอาจจะไม่ใช่แค่อาการหัวร้อนของยูตะธรรมดาก็ได้ผมว่ามันมีอะไรบางอย่างมันแปลกจริงๆแล้วผมไม่ไหวแล้วผมขอออกจากเกมแบบสั้นๆเฮ้ยขอตัวก่อนนะโดยไม่อธิบายอะไรทุกคนอาจคิดว่าผมหงุดหงิดเหมือนยูตะ
หรืออาจจะแค่เบื่อเกมไปแล้วแต่ความจริงก็คือผมแค่ไม่อยากอยู่ใกล้คอมพิวเตอร์อีกผมปิดเครื่องแทบจะทันทีแล้วก็คว้ากุญแจบ้านเดินออกไปโดยไม่คิดอะไรเลยผมขึ้นรถไฟตั้งใจจะไปบ้านยูตะถึงจะยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเขาแต่อย่างน้อยผมก็อยากให้เขาเปิดประตูออกมาเห็นหน้าเห็นตาเขาสักหน่อยให้ผมมั่นใจได้ว่าเขายังอยู่แค่นั้นจริงๆระหว่างที่นั่งอยู่บนรถไฟเสียงติ้งจากมือถือก็ดังขึ้นมันเป็นข้อความจาก Discord กลุ่มที่มันเด้งขึ้นมารัวๆ Regi X เฮ้ยมันบั๊กเหรอวะแม่งกูตายว่ะโมโมจัง94เฮ้ยเหมือนกันเลยเดี๋ยวมัน UTF Regi X อะไรของมันเนี่ยอยู่ๆก็นอนแล้วก็ตายเมื่อกี้เธอมองทันหรือเปล่าเหมือนไม่มีอะไรลากเข้าไปที่ผนังอะแล้วมันก็ขึ้นหน้าจอว่า your story is end here ผมหยุดอ่านข้อความตรงนั้นมือเริ่มสั่นเล็กน้อยข้อความถัดมาจากเรจิมันก็ยังไม่ช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลยสักนิดเดียวเรจิ X เฮ้ยกูว่าเราหยุดเล่นในเกมบ้านนี้ไปซะเถอะเกมเฮียนี่มันเริ่มไม่ตลกแล้วผมมองไว้นอกหน้าต่างเงาสะท้อนตัวเองในกระจกหน้าต่างรถไฟที่มันดูซีนกว่าปกติหรืออาจจะเพราะว่าไฟในตู้โดยสารมันดูสลัวเกินไปหรือไม่ก็เพราะอะไรบางอย่างในเกมนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ในเกมต่อไปแล้วผมมาถึงบ้านยูตะในช่วงบ่ายๆแม่ของยูตะเป็นคนมาเปิดประตูให้เธอยิ้มต้อนรับผมอย่างใจดีแต่ก็อดบ่นไม่ได้เฮ้ยวันๆไอ้ยูตะมันก็เล่นแต่เกมไม่เคยลุกออกจากห้องเลยผมยิ้มแห้งๆก่อนที่จะบอกว่าผมแค่แวะมาหาเขาเฉยๆจะได้ไม่โดนหางเลขไปด้วยเธอบอกให้ผมขึ้นไปที่ห้องของมันได้เลยแต่พอผมเปิดประตูเข้าไปในห้องของยูตะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปผมเห็นยูตะนอนฟุบอยู่หน้าคอมน้ำลายฟูมปากตาเหลือกโพลงใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวสุดขีดยูตะผมตะโกนเรียกก่อนที่แม่ของมันจะวิ่งตามเสียงขึ้นมาเธอกรีดรั่นแล้วรีบหยิบโทรศัพท์กดเบอร์1669ทันทีเสียงของเธอสั่นมือไม้สั่นไม่แม้แต่จะหันมาพูดกับผมแล้วไม่ถึง10 นาทีรถพยาบาลก็มาถึงหน้าบ้านพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพวกเขารีบวิ่งขึ้นไปบนบันไดพร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลฉุกเฉินทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็ปั๊มหัวใจยูตะด้วยสีหน้าเครียดจัดขณะที่อีกคนประคองร่างยูตะลงเปลอย่างเร่งรีบแม่ของยูตะวิ่งตามลงไปน้ำตาไหลพรากพร้อมเรียกชื่อลูกชายตลอดทางก่อนจะกระโดดขึ้นรถพยาบาลไปพร้อมกับเสียงไซเรนที่ค่อยๆห่างออกไปเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมากเร็วจนผมทำอะไรไม่ถูกผมได้แค่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นในห้องของยูตะหน้าจอคอมของยูตะยังเปิดอยู่มันเป็นเกมไซโคเวิลด์และในหน้าจอนั้นผมเห็นตัวละครของยูตะกำลังเคาะกระจกของอินเทอร์เฟซเกมมันเหมือนเขากำลังมองออกมาที่ผมสีหน้าของตัวละครมันเต็มไปด้วยความกลัวร่างกายสั่นเล็กน้อยมันกำลังหนีอะไรบางอย่างและด้านหลังของเขามันมีเงาอะไรบางอย่างยืนอยู่รูปร่างสูงบางแต่กลับให้ความรู้สึกว่ามันหนักราวกับภูเขารอยยิ้มของมันบิดเบี้ยวสยดสยองเหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังจะได้กินเหยื่อดวงตาของมันเป็นหลุมดำที่ไม่มีอะไรสะท้อนกลับออกมาได้เลย
ยูตะในเกมเหมือนรับรู้ถึงสิ่งนั้น ตอนนี้เขาเคาะแรงขึ้นอีก แล้วเริ่มตะโกนออกมา ผมอ่านปากเขาได้ ช่วยด้วย ช่วยกูทีทาคุมิเสียงของเขาเบาแต่สั่นสะท้านจนผมรู้สึกหนาวสันหลัง ผมยื่นมือไปแตะหน้าจอ แต่ยังไม่ทันจะแตะถึง จอนั้นมันก็ดับลงเองมือมันไม่ให้ผมเห็นมันอีกต่อไปแล้ว หรือไม่ มันก็แค่เห็นว่าผมกำลังจะช่วยยูตะและไม่อยากให้ผมทำอย่างนั้น และมือถือผมก็ดังขึ้น ผมสะดุ้งสุดตัวก่อนจะหยิบขึ้นมาดูชื่อที่โชว์อยู่บนหน้าจออายาเนะฮัลโหลเสียงปลายสายเต็มไปด้วยความร้อนรนและสับสนฮัลโหลนี่แกไม่คิดจะรับสายเลยเหรอเสียงอายาเนะว่าแบบร้อนรนตั้งแต่ต้นสายพอดีฉันโทรหาโมโม่น่ะตอนแรกกะว่าจะชวนไปหาอะไรกินแต่เธอไม่ตอบมือถือแล้วก็ไม่อ่านแชทเลยผมพยักหน้าแม้เธอจะมองไม่เห็นแล้วไงต่อตอนแรกมันก็ดังสัญญาณรอรับสายแบบปกตินี่แหละและสุดท้ายก็มีคนรับแต่เสียงคนรับสายมันไม่ใช่โมโม่นะสิแล้วก็ไม่ใช่เรจิด้วยแล้วเสียงใครล่ะผมถามมันเป็นเสียงผู้ชายแปลกๆบอกว่าเขาเป็นตำรวจเขาเล่าว่ามีพลเมืองดีแจ้งว่าได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากห้องของเรจิกับโมโม่ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบผมหยุดหายใจไปชั่วครู่หนึ่งตำรวจเหรอแล้วเจออะไรไหมนั่นแหละปัญหาเขาไม่เจออะไรเลยอายาเนะกลืนน้ำลายก่อนที่จะพูดต่อเขาเจอแค่มือถือแล้วก็คอมที่เปิดเกมไซโคเวลทิ้งไว้ตำรวจคิดว่าเสียงกรีดร้องมันน่าจะเหมือนจากในเกมแล้วฉันก็โทรเข้าไปพอดีเขาก็เลยรับผมไม่พูดอะไรแต่เหมือนข้างในอกกำลังจมลงเรื่อยๆตำรวจไม่ได้สงสัยอะไรหรอกอายาเนะยังคงพูดต่อแต่ฉันรู้สึกมันแปลกมากๆมันไม่ปกติเลยปกติโมโมะไม่เคยเอามือถือไว้ห่างตัวเลยนะอายาเนะหายใจแรงขึ้นนิดหน่อยก่อนที่จะพูดเบาๆว่าฉันไม่รู้แล้วว่าจะคุยกับใครก็เลยโทรหาแกนี่แหละทาคุมิผมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องของยูตะให้อายาเนะฟังตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาในบ้านเจอแม่เขาไปจนถึงตอนที่ยูตะนอนตาค้างน้ำลายฟูปากอยู่หน้าคอมกับไอ้เกมบ้าๆนั่นที่มันจะเปิดค้างไว้อยู่อายาเนะฟังเงียบๆจนผมเล่าจบแล้วตอนนี้ยูตะเป็นยังไงบ้างล่ะเธอถามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่นไม่รู้ผมตอบเบาๆตอนยูตะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเธอก็โทรมาพอดีฉันก็เลยยังไม่รู้ว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างโอเคงั้นเราไปที่โรงพยาบาลกันเถอะอายาเนะพูดด้วยเสียงจริงจังทันทีผมลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็พยักหน้ากับตัวเองเบาๆโอเคเราไปเจอกันที่นั่นผมกับอายาเนะเจอกันหน้าทางเข้าโรงพยาบาลเธอใส่ฮู้ดคลุมเหมือนคนไม่อยากให้ใครจำได้ดวงตาใต้แว่นใสนั่นมันดูเหนื่อยล้าแต่ยังมีแววจริงจังอยู่เต็มเปี่ยมเราไม่พูดอะไรกันมากแค่สบตาแล้วพยักหน้าให้กันเบาๆก่อนจะเดินตามพยาบาลไปยังห้องผู้ป่วยเตียงเดี่ยวที่ยูตะถูกส่งมาแต่พอเปิดประตูเข้าไปห้องมันเงียบจนน่าขนลุกยูตะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยของเขาและตอนนี้เขาดูนิ่งเหมือนคนหมดสติแต่ที่มันน่าประหลาดก็คือมันไม่มีเครื่องช่วยหายใจหรือไม่มีสายอะไรต่อไว้เลยพยาบาลคนหนึ่งที่นั่งอยู่มุมห้องลุกขึ้นมาอ้าวพวกเธอเป็นเพื่อนของน้องยูตะใช่ปะเราพยักหน้าจริงๆอาการก็ไม่มีอะไรมากค่ะร่างกายของเขาเป็นปกติดีทุกอย่างเลยสัญญาณชีพจรก็ปกติสมองก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
แต่เขาไม่ตื่นไม่ตอบสนองอะไรเลยเธอเว้นจังหวะนิดนึงก่อนจะถอนหายใจเบาๆหมอก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่อย่างนี้ก็ตามยังไงฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะถ้ามีอะไรต้องการความช่วยเหลือก็กดปุ่มเรียกได้เลยนะแล้วเธอก็เดินไปปล่อยให้ผมกับอายาเนะอยู่ในห้องกัน2 คนไม่สิ3 คนกับยูตะที่นอนหลับเหมือนคนหมดลมหายใจผมก้าวเข้าไปใกล้เตียงมองหน้าเพื่อนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่ม.ต้นเฮ้ยยูตะผมเรียกเบาๆได้ยินเปล่าวะไม่มีเสียงตอบไม่มีแม้แต่ปฏิกิริยาบนหน้าและทันใดนั้นเองเสียงเครื่องวัดชีพจรก็หยุดนิ่งผมกับอายาเนะชะงักหันไปมองจอพร้อมกันแล้วร่างของยูตะมันก็เริ่มจางลงไม่ใช่แบบคนที่หายใจครั้งสุดท้ายแล้วนิ่งไปไม่ใช่แบบในหนังที่ร่างจะเย็นช้าๆแล้วก็แห้งไปแต่มันคือการค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนหมึกที่หยดใส่น้ำเฮ้ยอายาเนะร้องเบาๆถอยหลังไป1 ก้าวผมยืนตัวแข็งมันขยับไม่ได้ยูตะหายไปหมดแล้วหรือว่าเพียงแค่ผ้าห่มบนเตียงที่ยุบลงช้าๆเหมือนร่างเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลยไม่มีร่างไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยอะไรเลยผมหายใจไม่ออกไปชั่วขณะอายานี่ค่อยๆเดินเข้ามาหาผมเสียงฝีเท้าของเธอเบาราวกับกลัวอะไรบางอย่างกลัวว่าอะไรบางอย่างจะได้ยินทาคุมิเธอพูดเสียงราวกับกระซิบนี่มันบ้าไปแล้วผมไม่ได้ตอบอะไรผมแค่คว้าแขนของเธอไว้แล้วก็พาเธอวิ่งออกจากห้องนั้นทันทีเราไม่กล้ากลับไปมองไม่กล้าพูดไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่เราเห็นให้คนอื่นฟังได้ยังไงแต่ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยากอยู่ในห้องนั้นอีกแม้แต่วินาทีเดียวตอนนี้เรา2 คนนั่งนิ่งอยู่ในโรงอาหารของโรงพยาบาลอยู่พักใหญ่ไม่ได้สั่งอะไรไม่ได้พูดอะไรถ้าผมและอายาเนะดูเหมือนจะยังอยู่ในอาการไม่เชื่อสายตาตัวเองอยู่เลยฉันอายาเนะพูดขึ้นมาช้าๆฉันได้ถึงข่าวผมหันไปมองหน้าเธอทันทีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่พวกเราไปกินเนื้อย่างกันยังจำได้ไหมฉันไม่ถึงข่าวที่เด็กหายไปเพราะเล่นเกมแปลกๆนะผมพยักหน้าเบาๆมันมีเด็กคนหนึ่งที่รอดเด็กคนนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านนายนี่นานายเองยังบอกเองว่าเดินไปไม่ถึง10 นาทีใช่ไหมทาคุมิผมนิ่งไปเราลองไปหาหมอนั่นดูไหมอายาเนะหันมามองผมเต็มๆเผื่อว่าเขาจะรู้อะไรหรือเจออะไรเหมือนเราผมยังลังเลแต่ภาพยูตะที่ค่อยๆเลือนหายไปตรงหน้าเมื่อสักครู่นี้มันทำให้ผมตอบโอเคผมตอบเสียงเบาเราจะไปที่นั่นกันเดี๋ยวนี้เลยอายาเนะพยักหน้าช้าๆคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิด Google Map บ้านเขาอยู่แถวนี้แหละฉันเซฟข่าวไว้ในทวิตเตอร์มีชื่อโรงเรียนมีซอยผมมองหน้าจอมือถือของเธอแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในอกกำลังเต้นผิดจังหวะอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นยังจะอยู่ที่นั่นไหมแต่ผมรู้ว่าถ้าเขาเคยเล่นเกมเดียวกับพวกเราเขาอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตรอดจากมันเราไปถึงหน้าบ้านไม้2 ชั้นเก่าๆที่อยู่ลึกเข้าไปในซอยย่อยมันเงียบกว่าที่คิดไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าเสียงคนคุยกันไม่มีอะไรเลย
ผมเป็นคนกดกริ่งหน้าบ้าน แล้วสักพักก็มีเด็กผู้ชายร่างเล็กๆเปิดประตูออกมาใช่ทาโร่หรือเปล่าคะอายาเนะถามเด็กคนนั้นพยักหน้าแต่ก็ไม่ได้ดูตกใจหรือแปลกใจที่เรามาหายังกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะมาผมเริ่มเล่าเรื่องของเราให้ฟังตั้งแต่พวกเราเริ่มเล่นเกมไซโคเวิลด์ที่เพื่อนๆเราค่อยๆหายไปทาโร่ยิ้มที่มุมปากทันทีเหมือนรู้ว่าเราจะพูดอะไรต่อไม่คิดว่าจะมีคนรอดมาถึงได้ขั้นนี้อีกเขาพูดเบาๆพร้อมกับหัวเราะในลำคอผมกับอายาเนะสบตากันเกมที่พวกคุณพูดถึงน่ะผมรู้จักดีแล้วนายรอดมาได้ยังไงผมถามทันทีทาโร่มองผมด้วยสายตาที่ผมไม่ชอบเลยมันมีทั้งความเหนื่อยทั้งความสติแตกแล้วก็ความสะใจปนอยู่ในนั้นก็แค่ทำตามกฎของเกมไงอายาเนะขมวดคิ้วทันทีหมายความว่ายังไงกฎอะไรเราไม่เคยเห็นกฎมาก่อนเลยนะทาโร่หัวเราะในลำคอเบาๆก็แน่นอนสิพวกคุณก็น่าจะกดข้ามตอนเริ่มเกมใช่ไหมล่ะทุกคนก็ทำแบบนั้นกันทั้งนั้นแหละผมหุบปากมาทันทีบอกเรามาเถอะว่ามันมีกฎอะไรบ้างอายาเนะพยายามคาดคั้นแต่ทาโร่กลับยิ้มกว้างขึ้นแล้วก็พูดเบาๆว่าไม่ละผมว่ามันจะสนุกกว่าที่ได้เห็นพวกคุณค่อยๆร้อนรนเหมือนหนูในเขาวงกตแล้วก็ค่อยๆตายไปทีละคนทาโร่ตอบผมกำหมัดแน่นแล้วก็พุ่งเข้าไปคว้าคอเสื้อของทาโร่ด้วยความโมโหไอ้เวรนี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนที่ผมจะได้ทำอะไรมากกว่านั้นอายาเนะรีบเข้ามาขวางผมแล้วก็จับแขนผมไว้พอแล้วทาคุมิอย่าเธอหันมาพูดกับทาโร่อีกครั้งหนึ่งด้วยเสียงอ่อนกว่าเดิมขอร้องล่ะช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่ากฎมันมีอะไรบ้างเราก็แค่อยากช่วยเพื่อนเราทาโร่ชะงักไปนิดนึงก่อนที่จะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก็ได้ถ้าเธอเปิดนมให้ฉันดูสักนิดนึงฉันอาจจะบอกก็ได้นะเสียงหมัดของอายาเนะกระแทกเข้าที่หน้าของทาโร่อย่างเต็มแรงจนเขาล้มลงกับพื้นเธอหอบหายใจแรงดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธไปกันเถอะทาคุมิเธอพูดด้วยเสียงต่ำแล้วก็เดินนำออกไปจากบ้านทันทีผมยังมองทาโร่ที่นอนอยู่บนพื้นด้วยความสับสนก่อนจะรีบตามอายาเนะออกไปแต่แล้วเสียงตะโกนจากข้างหลังก็ดังขึ้นเดี๋ยวสิจะไปทั้งอย่างนั้นเลยเหรอผมหันกลับมามองทาโร่ยันตัวลุกขึ้นแม้เลือดจะกบปากแต่เขาก็กลับหัวเราะเบาๆเอางี้ก็ได้ผมจะบอกกฎให้ข้อหนึ่งก็แล้วกันเพื่อมันจะทำให้การดิ้นรนของพวกคุณมันสนุกขึ้นเขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบเกมนี้นะมันบังคับให้ต้องเล่นอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อวันเพราะถ้าไม่เล่นระบบจะถือว่ามันเป็นการยอมแพ้ผมกับอายาเนะยืนนิ่งไม่มีใครพูดอะไรออกมาก่อนจะออกเดินไประหว่างทางกลับอายาเนะยังคงโมโหไม่หายไอเด็กบ้านั่นลามกไม่มีขอบเขตเลยจริงๆฉันไม่น่าพยายามคุยดีๆกับมันด้วยเลยผมพยักหน้าเบาๆผมรู้จังหวะนี้ไม่ควรพูดแทรกเราเดินกันเงียบๆจนมาถึงทางแยกอายาเนะหยุดแล้วหันมามองผมเอาไงต่อดีล่ะนายว่าเราควรจะเสิร์ชอะไรเพิ่มไหมหรือจะต้องไปแจ้งตำรวจแต่จะเล่ายังไงให้เขาเชื่อพวกเราล่ะอายาเนะถอนหายใจหนักๆก่อนจะพูดต่อเอางี้เรายังพอมีเวลาใช่ไหมพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านนายนะระหว่างนี้
ฉันจะลองแฮกเข้าไปในเกมดูเผื่อว่าจะเจออะไรซ่อนอยู่ข้างในผมมองหน้าเธอก่อนจะพยักหน้าช้าๆไม่รู้ทำไมแต่ผมรู้สึกอุ่นใจที่ไม่ได้เผชิญเรื่องนี้เพียงแค่คนเดียวคืนนั้นผมจำได้ว่าผมหลับตาแค่แป๊บเดียวผมก็ฝันในฝันผมเห็นยูตะเรจิแล้วก็โมโมะทุกคนถูกบางสิ่งบางอย่างลากเข้าไปในเงามืดเสียงกรีดร้องของพวกเขามันยังคงก้องอยู่ในหัวผมแล้วก็มีปีศาจตัวหนึ่งสีขาวซีดไม่มีหน้ามีแต่รอยยิ้มแสกยาวที่เต็มไปด้วยเขี้ยวมันยืนอยู่เหนือร่างที่กำลังดิ้นทุรนทุรายของเพื่อนๆผมและผมเห็นอายาเนะเธอกำลังจะตายต่อหน้าผมผิวหนังของเธอถูกฉีกออกไปเส้นๆดวงตาเบิกโพรงมือของเธอยื่นหาผมช่วยด้วยทาคุมิแล้วผมก็สะดุ้งตื่นผมหอบหายใจเหงื่อท่วมตัวแล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นผมหันไปมองหน้าจออายาเนะโทรมาฮัลโหลเสียงผมแหบเบายังไม่หายจากภาพในความฝันเฮ้ยนายยังตื่นอยู่ใช่ไหมอายาเนะดูรีบกว่าปกติฉันแฮกเกมนั้นได้แล้วผมเงียบไปพักหนึ่งเพราะว่ายังหายใจไม่ทันว่าไงนะไอเกมไซโคเวิลด์ฉันเจาะเข้ามาในโฟลเดอร์ของตัวเกมที่ใช้รันเธอเว้นจังหวะไปทาคุมิมันเป็นไปไม่ได้เธอหมายความว่ายังไงผมนั่งตัวตรงสายตาจ้องไปที่จอคอมพิวเตอร์ของตัวเองแม้ตอนนี้มันจะยังปิดอยู่แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกมันถูกจับจ้องมองก่อนที่อายาเนะจะพูดต่อเกมแบบเนี้ยมันควรจะมีไฟล์ที่มันต้องใหญ่มากๆแต่ถ้าฉันเจาะเข้าไปมันไม่มีอะไรเลยอยู่ข้างในมันเป็นไฟล์เล็กมากๆด้วยซ้ำผมเงียบอีกครั้งหนึ่งก่อนจะถามแล้วมันมีอะไรข้างในปลายเสียงเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมีเสียงของอายาเนะพูดช้าๆและชัดๆมันไม่มีอะไรเลยไม่มีโมเดล 3D ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรมันมีแค่บทสวดของอะไรบางอย่างที่ฉันก็ยังแปลไม่ออกมันดูคล้ายๆภาษาละตินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละคำพูดของอายาเนะทำให้ผมนิ่งอึ้งไปใช่เธอพูดต่อไม่มีอะไรหน้าตาเหมือนเกมสักนิดเดียวเธอเงียบไปพักใหญ่แล้วเสียงเธอก็เบาลงเหมือนกระซิบเหมือนตัวเกมนั้นมันไม่ได้อยู่ในคอมเลยด้วยซ้ำผมรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัดอยู่ชั่วหนึ่งไม่รู้ว่าลมในห้องมันเย็นขึ้นหรือความรู้สึกในอกผมมันเย็นวาบเองพรุ่งนี้อายาเนะพูดเสียงแผ่วลงอีกฉันจะไปหานายแต่เช้าเลยเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนที่อะไรมันจะเธอไม่ได้พูดให้จบแต่ผมก็เข้าใจเช้าวันต่อมาอายาเนะมาถึงบ้านผมพร้อมกับแล็ปท็อปในมือและขอบตาคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืนเมื่อคืนฉันลองวิเคราะห์บทสวดมนต์ที่อยู่ในเกมฉันลองใช้โปรแกรมแปลดูมันแปลออกแค่บางส่วนมันเป็นประมาณการอัญเชิญปีศาจจากอะไรสักอย่างนี่แหละฉันว่าวันนี้พวกเราต้องไปที่โบสถ์ผมวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะให้เธอก่อนที่จะหยิบคอนโทรลเลอร์ขึ้นมาเอาล่ะยังไงก็ตามเราต้องเล่นเกม1 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมมันถึงเวลาเล่นเกมแล้วล่ะผมพูดเสียงเบาอายาเนะพยักหน้าฉันว่าถ้าเราเล่นพร้อมกันมันน่าจะอันตรายน้อยกว่าเล่นคนเดียวนะอย่างน้อยพวกเราก็ยังช่วยกันได้พวกเรานั่งลงบนหน้าเครื่องพร้อมกัน
แล้วก็เปิดคอมขึ้นมาทันทีที่เราสองคนโหลดเข้าเกมทุกอย่างมาดูไม่เหมือนเดิมบรรยากาศในเกมมันเปลี่ยนไปบรรยากาศทุกอย่างมาดูเป็นสีแดงคล้ำเหมือนมีหมอกเลือดคระคลุ้งไปทั่วพื้นที่และผีที่มันออกมามันก็เยอะกว่าเดิมหลายสิบเท่าพวกเราพยายามประคองกันไปทีละโซนแต่มอนสเตอร์ในเกมมันก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆพวกมันเริ่มบิดเบี้ยวและหน้าตาของพวกมันก็ดูคุ้นตาเหลือเกินมันคือหน้าของยูตะเรจิแล้วก็โมโมะพวกเราพยายามหนีแต่สุดท้ายผมก็โดนโจมตีแต่อายานิเข้ามาขวางทางและรับการโจมตีแทนผมด้วยโล่แต่แล้วเสียงเอฟเฟกต์หนึ่งก็ขึ้นมาพร้อมกับข้อความตัวใหญ่กลางจออายานิ78 has died ผมชะงักขึ้นทันทีข้อความมันแสดงว่าตัวละครของอายานิในเกมมันตายไปแล้วผมเงยหน้ามองอายานิในชีวิตจริงอีกครั้งหนึ่งเธอถอดหูฟังออกช้าๆแล้วหันมองหน้าผมด้วยสีหน้ากลัวเราทั้งคู่เงียบในเกมตัวละครของอายานินอนนิ่งไปบนพื้นเลือดเสมือนในเกมค่อยๆซึมออกจากร่างและรอยสะแยะยิ้มของปีศาจขาวๆมันก็ค่อยๆปรากฏขึ้นข้างหลังอายานิที่อยู่ในโลกแห่งความจริงพอหันไปมองอายานิอีกครั้งหนึ่งเธอหายใจแรงๆมือเธอสั่นจนคอนโทรลเลอร์หลุดออกจากมือร่วงลงพื้นหล่นเสียงดังเธอก้มอกเหมือนจะหายใจไม่ออกน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มโดยที่เจ้าตัวไม่รู้สึกตัวเสียงสะอื้นหลุดลอยออกมาทีละนิดเหมือนพยายามจะกลั้นไว้แต่ก็หยุดไม่ได้ดวงตาเบิกโพลงพลางมองจอเกมอย่างไม่กระพริบก่อนที่จะค่อยๆหันมาสบตากับผมดวงตาแดงก่ำของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความสิ้นหวังแบบที่ผมไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนสายตานั้นเหมือนจะพยายามพูดคำว่าช่วยฉันด้วยแต่สิ่งที่ออกจากปากเธอคือคำว่าไม่จริงไม่จริงซ้ำไปซ้ำมาเสียงของเธอเบาราวกับกระซิบแต่กับบาดลึกเข้ามาในใจผมพูดอะไรไม่ออกได้แต่ยืนมองกลับไปยังคนไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงและทันใดนั้นแสงหน้าจอก็กระพริบว่าผมเห็นเงาอะไรบางอย่างพุ่งขึ้นมาจากหน้าจอเกมมันเป็นผู้หญิงผมยาวสีดำชุดขาดวิ่นร่างกายซีดเผือดและที่น่ากลัวที่สุดก็คือดวงตาที่มันไม่มีตาดำปีศาจสาวโผล่ขึ้นมาข้างหลังอายานิแบบไม่มีเสียงก่อนที่มันจะยิ้มแบบที่ทำให้หัวใจมันเย็นเฉียบแล้วมันก็พุ่งเข้ามากระชากอะไรบางอย่างออกจากร่างของอายานิร่างกายของเธอยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่โซฟาแต่บางอย่างโปร่งใสถูกดึงออกมาเป็นอายานิอีกคนหนึ่งที่ไร้เสื้อผ้าร่างนั้นดิ้นทุรนทุรายพยายามหันมามองผมเพื่อขอความช่วยเหลือเธอพยายามพูดพยายามร้องแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาแม้แต่นิดเดียวริมฝีปากของเธอขยับเร็วและสั่นคลอนเหมือนกำลังจะตะโกนอะไรบางอย่างอย่างสุดเสียงแต่สำหรับผมมันคือความเงียบที่น่ากลัวที่สุดผมยื่นมือออกไปพยายามคว้ามือเธอตามสัญชาตญาณแต่กลับรู้สึกเหมือนแขนของผมทะลุผ่านอากาศไม่มีแรงสะท้อนไม่มีสัมผัสใดๆเหมือนผมพยายามคว้าควันเธอสบตากับผมในวินาทีนั้น
ดวงตากลมโตของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความกลัวความว้าวอนเสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องที่ไม่มีเสียงของวิญญาณของอายาเนะมันบาดลึกเข้าไปในอกผมยิ่งกว่ามีดปีศาจสาวหัวเราะเบาๆแล้วก็กระชากวิญญาณของอายาเนะขึ้นไปเหนือหัวก่อนจะโยนเข้าไปในจอคอมพิวเตอร์เสียงปึ้งเบาๆเหมือนอะไรบางอย่างกระแทกหน้าจอก่อนที่ภาพในเกมจะกลับมาเป็นปกติหรือเพียงตัวผมคนเดียวในฉากว่างเปล่าผมยังไม่ทันได้ขยับตัวหน้าจอในเกมก็ค่อยๆกระพริบวาบอีกครั้งหนึ่งแล้วปีศาจสาวก็ปรากฏตัวขึ้นมาในฉากเธอก็ค่อยเดินออกมาจากหน้าจอเมื่อทุกย่างก้าวทะลุผ่านมิติระหว่างโลกจริงกับโลกในเกมผิวของเธอซีดขาวผมยาวลากพื้นริมฝีปากยกยิ้มที่ดูเหมือนจะอ่อนโยนแต่มันกลับทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวฉันชื่อยูริโกะเธอพูดด้วยเสียงเบาเหมือนเสียงกระซิบในหูและฉันมีคำถามมาให้เธอทาคุมิผมไม่ตอบได้แต่ถอยหลังไปเล็กน้อยเธอจะทำตามกฎข้อ4ไหมเธอถามอีกครั้งหนึ่งกฎอะไรผมถามเสียงแหบยูริโกะยิ้มกว้างขึ้นดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทงั้นฟังให้ดีเธอชูนิ้วเรียวยาวขึ้นทีละนิ้วพร้อมกับไล่เรียงข้อ 1ตัวละครในเกมและชีวิตของคุณจะเชื่อมโยงกันถ้าตัวหนึ่งตายอีกตัวก็จะตายกฎข้อ 2แน่นอนห้ามตายในเกมเด็ดขาดกฎข้อ 3เกมนี้ต้องเล่นอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงไม่อย่างนั้นจะถือว่าคุณยอมแพ้กฎข้อที่ 4เกมจะยุติทันทีที่ผู้เล่นแนะนำผู้เล่นใหม่อย่างน้อย4 คนและคุณจะเปลี่ยนสถานะเป็นผู้แนะนำแทนยูริโกะก้มลงมาใกล้ๆผมจนลมหายใจของเธอแตะที่ปลายจมูกผมและ 5ถ้าตกลงจะเล่นเกมนี้ให้ท่องคาถานั้นออกมาเป็นคาถาที่แปลเป็นภาษาที่คุณเข้าใจง่ายๆว่าผมยอมอุทิศดวงวิญญาณของตัวเองให้กับเกมนี้ผมไม่รู้เพราะอะไรความกลัวความหวาดหวั่นหรือแค่ต้องการรอดเพราะสายตาของยูริโกะที่จ้องลึกเข้ามามันจะทะลุความคิดของผมแล้วผมก็พูดคำนั้นไปได้ผมจะทำตามกฎข้อที่ 4ผมจะกระจายเกมนี้ออกไปและผมก็คิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ยูริโกะต้องการมาตลอดและนั่นคือเหตุผลที่ผมมาเล่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะมันไม่ใช่ลิงก์ดาวน์โหลดเกมหรอกไม่ต้องกดก็ได้เว้นแต่ว่าคุณอาจจะอยากลองเล่นเองบ้าง